Salut à tous et bienvenue dans ce neuvième combat de légende. Alors aujourd'hui, je ne vais pas vous parler d'un combat où il y a une remontée extraordinaire ou un contexte particulier. Je vais vous parler d'un combat qui partait pour être tout ce qu'il y a de plus classique. C'est une rencontre qui a eu lieu au Lumpini entre Den et Rainbow. Donc c'était pas la première fois qu'ils se boxaient. Un combat vraiment somme toute assez classique au Lumpini. Et pourtant, l'issue de ce combat va s'inscrire dans la légende puisqu'à la suite de ce combat, les règles du Muay Thai vont évoluer. Donc c'est quand même assez rare que dans un sport qui a des centaines d'années, il y ait un événement qui conduise à ce qu'on change les règles. Et bien c'est pourtant ce qui s'est passé ce jour-là au Lumpini Stadium. Donc on va faire pas tout à fait comme d'habitude. Je vais d'abord vous montrer le combat pour qu'on en parle après. ชาติไทยมวยไทยเป็นของคนไทยทุกคนฉะนั้นคู่นี้นำโดยฉลามโอสถสภาผมนำท่านไปย้อนอดีตอีกหนึ่งคู่นะครับวันนั้นกรรมการเลิศศิลป์ธรรมนิยมหนึ่งในกรรมการของลุมพินีท่านดูเถอะครับมวยคู่นี้ท่านต้องไม่กระพริบตายังขออนุญาตใช้คำนี้กระพริบตาไม่ได้ท่านต้องจับตาดูดีๆฝ่ายแดงเรนโบว์ส.พานทะเลฝ่ายน้ำเงินเด่นเมืองสุรินทร์ทายาทคนสุดท้ายของคุณสนองรักวานิชก่อนสิ้นชีวิตไปฝากไว้ให้เป็นมรดกของทรงชัยนะครับฉะนั้นผมเองก็พยายามทำดีที่สุดนะฮะให้เด็กคนนี้ได้ขึ้นชกมวยมาโดยตลอดนะฮะเด็กคนนี้ยังเป็นตำนานของค่ายเมืองสุรินทร์เตะซ้ายต่อยซ้ายที่หนักหน่วงแน่นนะฮะโดยการเทรนของคุณสนองรักวานิชยุคหลังก็มีรักแท้เมืองสุรินทร์นะครับซึ่งอนุรักษ์ของค่ายเมืองสุรินทร์ไว้ไปดูเรนโบว์ฮะฉายาในขณะนั้นเขาบอกว่ากระบือดื้อยานะครับเป็นอย่างไรนะครับเรนโบว์ส.พานทะเลกำลังสดขึ้นมานะครับแล้วก็ลักษณะการชกก็จะเป็นมวยเอกฮะกำลังสร้างในขณะนั้นนะครับแฟนมวยขณะนั้นถ่ายทอดทีวีครับท่านผู้ชมที่เคารพตอนนั้นผมยังมีเป็นผู้บุกเบิกและนำทีวีของช่อง5เนี่ยมาถ่ายทอดที่ลุมพินีอยู่อดีตเนี่ยเราไม่มีทีวีสนามมวยลุมพินีนะฮะพลเอกอัศนีสมุทรเสนเนี่ยถามว่าทรงชัยทำยังไงเวทีเราแย่เหลือเกินนะฮะทีวีก็ไม่มีมาถ่ายทอดนะครับไม่เหมือนกับราชดำเนินไม่เหมือนกับทำไมสำโรงมีนะฮะที่ทุกแห่งมีช่อง7สีมีช่อง3มีแต่ทำไมเวทีลุมพินีไม่มีทีวีและนั่นพยายามกันมาเป็น5ปี6ปี7ปีนะยศถาบรรดาศักดิ์ก็ไปเอาไม่ได้คนมียศมีตำแหน่งไปเอาไม่ได้ผมไปเอามาได้นะครับก็เลยมาถ่ายทอดให้ดูกันนะครับนั่นนะฮะดูตาละแข้งตาละหมัดของเด็กนั่นเป็นอดีตเรื่องของทีวีนะครับนี่เลยพูดถึงทีวีก็คือขณะนี้เรากำลังถ่ายทอดอยู่ที่ลุมพินีช่อง5 4 ทุ่มในขณะนั้นเวลานี้ก็คงจะประมาณ23 นาฬิกานะฮะประมาณนะครับว่ามวยคู่นี้กำลังแข่งขันกันท่านต้องจับตาดูดีๆมีดีให้ท่านดูฮะกรรมการเลิศศิลป์ธรรมนิยมนะครับก็เป็นอาจารย์ท่านหนึ่งที่ดีนะคุณสมบัติสวยนะครับสง่างามนะครับแล้วก็เด่นทำหน้าที่ตอนนั้นดีเป็นมวยซ้ายเดินเข้าไปเรนโบว์ต้องระวังฮะเป็นเด่นนี่หมัดหนักนะฮะหมัดซ้ายหนักเตะหนักแล้วเรนโบว์เป็นมวยจังหวะฝีมือฉะนั้นต้องระวังนะครับถ้าพลาดนิดเดียวเรนโบว์จะเสียเปรียบรูปร่างเล็กกว่านะครับก็ต้องจับตาดูขณะนั้นก็อีกนะฮะคู่มวยแต่ละคู่ต้องคู่ขี้สูสีนะฮะนั่นเป็นตำรับตำราของศึกวันทรงชัยไม่ให้ลูกหลานของเราฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดได้เปรียบและเสียเปรียบนะฮะซึ่งกันและกันโปรโมเตอร์นะฮะผมก็ยึดมั่นอยู่อย่างนี้นะฮะต้องยุติธรรมต้องมีคุณธรรมนะครับนอกจากมีวาสนาแล้วต้องมีตรงนี้ด้วยท่านผู้ชมฉะนั้นท่านที่มาตีตั๋วเมื่ออดีตตรงนั้น250 บาทในปัจจุบันท่านมาดูมวยผมก็ยังเก็บค่าดู250 บาทก็ยังไม่ขึ้นนะครับแล้วก็จะไม่ขึ้นตราบใดที่เป็นโปรโมเตอร์ก็ยังคำนึงว่าผมมาถึงจุดนี้ก็มีวันนี้ครอบครัวลูกสาวก็เรียนปริญญาเอกปริญญาโทจบทุกคนแล้วนะผมก็ได้มาจากพี่น้องแฟนมวยที่เมตตาผมให้ผมเป็นโปรโมเตอร์ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยแล้วเงินพวกนี้ได้มาก็โอเคครับท่านพอมีกินมีใช้ส่งลูกเล่าเรียนฮะก็ตรงนี้ก็คือตอบแทนบุญคุณไม่ขึ้นค่าดูนะครับตั้งกับ20 กว่าปีแล้วทางด่วน4 บาท5 บาทเดี๋ยวนี้ทางด่วน40 50 บาทเราก็ยังเก็บค่าดู250 บาทคู่นี้ดูนะครับ
ดูเหมือนนะฮะก็ถือว่าเป็นมวยคู่เอกคู่หนึ่งเหมือนกันนะฮะแต่เป็นมวยที่นะครับไม่รีบร้อนนักเพราะเด่นเป็นมวยที่สมองช้านิดนึงนะฮะแต่มีลูกหนักเรนโบเป็นมวยฉลาดฝีมือเด่นดูจังหวะอย่างนี้ก็ถือว่าจะเสียเปรียบเวลาออกอาวุธแล้วน่ารักนะฮะดูโอ้โหเห็นไหมฮะเห็นไหมครับท่านสลบฮะต้องส่งโรงพยาบาลภาพอย่างนี้ประวัติศาสตร์ที่นำมาเผยแพร่แล้วก็ดูฮะหล่นมาได้ยังไงเดี๋ยวเรามีภาพช้านะกูจอบโอ้โหยุ่งกันเห็นไหมฮะลอยดูช้าๆหัวฟาดลงมากับพื้นเวทีตกลงไปกับที่หินอีกแล้วก็หลับไปเลยนั่นเห็นไหมฮะลอยลงมารับไม่ทันกรรมการตรงนั้นไม่มีคนนั่งวันนั้นเป็นวันเสาร์แล้วหน้าฟาดลงไปเลยนะแล้วก็น็อกไปโอ้โหผมสลดหดหู่ก็นึกว่าเรนโบว์คงแย่แต่ไม่เป็นไรนะฮะท่านผู้ชมที่เคารพเรนโบว์ก็ไม่เป็นอะไรไม่มีอาการเดี๋ยวนี้อยู่ที่ประเทศมาเก๊าทั้งคู่ของนักมวยคู่นี้เรนโบว์มีเงินเดือน 200,000 ฝ่าติดตามนะฮะผู้ใหญ่แล้วก็เด่นก็มีรายได้เดือนหนึ่ง 6-7 หมื่นอยู่ที่ประเทศมาเก๊า 3-4 ปีมาแล้วไปพบกันที่นั่นผมด้วยนะครับดูภาพช้าๆสวยๆกรรมการพยายามจะจับเนี่ยเรื่องของโอ้โหดูลอยออกมานึกไม่ถึงนะเตะแล้ววุดมาเลยก้านคอไปเนี่ยพลาดมาหัวลงไปกับพื้นก่อนนะฮะนั่นนะฮะพื้นเวทีแล้วลอยข้ามออกมาหน้าลงไปพาดกับปูนซีเมนต์รับกันไม่ทันแล้วไม่มีคนนี่ภาพสลดหดหู่พอสมควรแต่ไม่เป็นอะไรครับท่านผู้ชมอาการปกติเดี๋ยวนี้ปัจจุบันครับขอบคุณ Voilà, donc il faut bien savoir qu'à la suite de cette chute, Rainbow est resté dans le coma pendant un moment et il s'est fracturé plusieurs os. Donc c'était une blessure assez sérieuse. Alors rassurez-vous, hein, Rainbow il s'est remis de ses blessures, il a reboxé par la suite. Ça a conduit à ce que les règles évoluent et que par conséquent, après une saisie, on instaure une limite sur le nombre de pas qu'on puisse faire en portant la jambe de l'adversaire. Jusqu'à présent, on pouvait faire tout le ring, comme c'était le cas là, en tenant l'adversaire pour ensuite le projeter et éventuellement le frapper. Et ben depuis ce combat, on a limité le nombre de pas à 2 ou 3, je crois, selon les stadiums, mais pas plus de 3 pas avant de devoir relâcher la jambe. Donc ça laisse voilà deux pas des jambes, 2 pas d'élan pour déclencher ensuite un coup. Mais on peut plus voilà lever la jambe et vraiment faire 5-6 pas, traverser tout le ring avec son adversaire avant de le frapper. ศอกลูกนี้ไม่เอาดูไฮไลท์นะครับนี่เตะยกปังเข้าไปโอ้ Il faut savoir que la règle est arrivée jusqu'en France, puisque en France c'est même un seul pas qu'on peut faire après avoir saisi la jambe de l'adversaire. Voilà, je voulais vous partager ce combat, puisqu'il a marqué à sa manière l'histoire du Muay Thai, et à bientôt pour une prochaine vidéo.